โอเคเรามาต่อกันตอนที่3นะครับหลังจากที่โฮโมเซเปียนได้วางรากฐานสำคัญเอาไว้มากมายเวลาก็ล่วงเลยมากว่า 90,000 ปีมนุษย์จากที่เคยเล่ร่อนล่าสัตว์และอาศัยอยู่ในถ้ำเริ่มเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่เปลวไฟแรกได้ถูกจุดขึ้นในถ้ำกลายเป็นแสงสว่างแห่งความหวังในคืนที่มืดมิดเสียงฝีเท้าของผู้ล่าเมื่อประมาณ 80,000 ปีก่อนกลายเป็นเสียงของผู้สร้างจากคนที่เคยไล่ตามฝูงสัตว์ตามฤดูกาลมนุษย์ค่อยๆเรียนรู้ว่าพืชสามารถเติบโตได้หากเราดูแลมันนั่นคือจุดสำคัญนะครับสำหรับการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทั้งหมดไม่ใช่เพราะดาบไม่ใช่เพราะไฟแต่ด้วยเมล็ดพันธุ์พืชเล็กๆที่ปลูกลงในผืนดินการปฏิวัติครั้งนี้ครับไม่มีควันปืนไม่มีเสียงโห่ร้องแต่มันได้เปลี่ยนชะตาของมนุษยชาติไปตลอดกาลและนั่นก็คือการปฏิวัติยุคหินใหม่ที่นำพามนุษย์เข้าสู่สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของเราเริ่มหยุดเดินเริ่มตั้งถิ่นฐานเริ่มวางรากฐานของสิ่งที่ในวันนี้เราเรียกว่าอารยธรรมนั่นเองหลังจากที่มนุษย์ใช้เวลาเป็นหมื่นปีเพื่อเรียนรู้วิถีแห่งโลกธรรมชาติและการเอาชีวิตรอดโลกก็ค่อยๆผลักดันมนุษย์เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ไม่มีแผนที่ไม่มีธงชาติไม่มีราชาไม่มีคำว่าประเทศมนุษย์มีเพียงธรรมชาติเป็นผู้นำและสัญชาตญาณเป็นเข็มทิศแต่เมื่อโลกเข้าสู่ช่วงอุณหภูมิอบอุ่นหลังยุคน้ำแข็งสุดท้ายนะครับประมาณ 11,700 ปีก่อนน้ำแข็งก็ละลายแม่น้ำไหลพืชเจริญเติบโตสัตว์หลากหลายขึ้นกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกกลายเป็นเวทีใหม่สำหรับมนุษย์ที่สามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ณลุ่มแม่น้ำทั้ง4แห่งของโลกในเวลานั้นไม่ว่าจะลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสหรือลุ่มแม่น้ำไนล์ลุ่มแม่น้ำสินธุและลุ่มแม่น้ำเหลืองสิ่งที่คล้ายกันเกิดขึ้นมนุษย์ได้หยุดเล่ร่อนและเริ่มลงมือเปลี่ยนผืนดินด้วยมือเปล่าพืชชนิดแรกที่เพาะปลูกได้ก็คือพวกข้าวบาเล่ข้าวสาลีลูกเดือยถั่วแลนเทิลถูกทดลองปลูกในขณะที่สัตว์เช่นแพะแกะหมูบัวและสุนัขเริ่มถูกเลี้ยงเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เมื่อมีอาหารเพียงพอมนุษย์ไม่ต้องเคลื่อนที่อีกต่อไปหมู่บ้านได้เกิดขึ้นรอบแหล่งน้ำและมันไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดาครับแต่มันเป็นรากฐานของเมืองในอนาคตที่นี่คือเมืองเจริโคเมืองยุคโบราณแห่งแรกของโลกถือกำเนิดขึ้นบริเวณหุบเขาแม่น้ำจอร์แดนปาเลสไตน์ในปัจจุบันมีการสร้างหอคอยหินขนาดยักษ์สูง8 เมตรกำแพงล้อมรอบด้วยเมืองและร่องรอยของการแลกเปลี่ยนอาหารหรือการค้าขายที่เมืองชาทาฮูยึกก็คืออีกหนึ่งศูนย์กลางที่ตั้งถิ่นฐานที่โดดเด่นที่สุดตั้งอยู่ณตุรกีในปัจจุบันเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่มีบ้านเรือนติดกันแน่นไม่มีถนนทุกบ้านเข้าออกผ่านหลังคาและบนผนังมีภาพเขียนลึกลับบ้างก็เป็นวัวควายบ้างก็เป็นเทพีหญิงหรือไม่ก็เป็นพิธีกรรมเอาไว้บูชายันอะไรประมาณนั้นภายใต้พื้นบ้านนะครับมักพบหลุมฝังศพมีการฝังคนตายเอาไว้ใต้บ้านตนเองพร้อมข้าวของเครื่องใช้และที่นั่นเองนักโบราณคดีค้นพบรูปปั้นของเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นหญิงอวบอ้วนครับนั่งขัดสมาธิมีสิงโตหรืองูขนาบข้างเธออาจเป็นเทพเจ้าองค์แรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่พืชหรือสัตว์สิ่งที่เปลี่ยนโลกคือแนวคิดที่ว่าสิ่งนี้เป็นของฉันจากที่เคยเป็นของส่วนรวมก็เริ่มกลายเป็นของใครบางคนมนุษย์เริ่มพูดคำว่าของฉันกับที่ดินกับสัตว์และอาหารนั่นคือจุดเริ่มต้นของกรรมสิทธิ์ที่นำมาซึ่งการปกป้องและคำว่าปกป้องนำมาซึ่งความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์มีความจำเป็นต้องปกครองกันเองภายในหมู่บ้านจากสิ่งที่เกิดขึ้นนักโบราณคดีเริ่มพบปลายหอกลูกศรและขวานหินฝังอยู่ในกระดูกมนุษย์นี่มันคงไม่ใช่อุบัติเหตุแต่นี่คือสงครามแรกของมนุษย์การแย่งน้ำการแย่งที่ดินหรือแม้แต่การปกป้องหมู่บ้านจากเผ่าอื่นเป็นสิ่งที่ตามมาจากการอยู่รวมกันแบบถาวรมนุษย์ได้เริ่มสร้างอาวุธเอาไว้ใช้กับมนุษย์ด้วยกันเองพร้อมๆกันนั้นความเชื่อเริ่มยังรากมนุษย์เริ่มฝังศพแบบมีพิธีมีท่าทางมีของใช้วางข้างศพบางแห่งก็ทาสีแดงบนศพบางแห่งก็ฝังรวมกันเป็นกลุ่มทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายในเมื่อมีความเชื่อก็ต้องมีคนทำหน้าที่เป็นสื่อกลางผู้นำจิตวิญญาณหรือหมอผีเริ่มทำหน้าที่พิธีกรรมศพบูชาเทพและได้กำหนดขนบธรรมเนียมขึ้นมาใหม่ในขณะเดียวกันผู้นำหมู่บ้านเริ่มปรากฏผู้แจกจ่ายอาหารผู้ตัดสินปัญหาผู้คุมน้ำหนักและพื้นที่เพาะปลูกหรือผู้นำณตอนนี้มนุษย์เริ่มรู้แล้วว่าโลกไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ธรรมชาติกำหนดอีกต่อไป
แต่พวกเราสามารถกำหนดเงื่อนไขของโลกได้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์จัดการน้ำและวางแผนชีวิตการปฏิวัติยุคหินจึงไม่ใช่การเปลี่ยนวิถีชีวิตแต่มันคือการเริ่มต้นของการสร้างระบบที่จะนำพาไปสู่คำว่ารัฐเมืองศาสนาและกษัตริย์ในอนาคตและทั้งหมดนี้กำลังจะปะทุในภูมิภาคแห่งหนึ่งภูมิภาคนี้ซึ่งมีแม่น้ำสองสายไหลผ่านผืนดินที่อุดมสมบูรณ์และมนุษย์ที่นั่นกำลังสร้างอารยธรรมแรกของโลกเมโสโปเตเมียกำลังจะถือกำเนิดคำว่าเมโสโปเตเมียแปลว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำหมายถึงพื้นที่อยู่ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสอยู่ในดินแดนปัจจุบันก็คือประเทศอิรักและซีเรียหน้าที่แห่งนี้โลกได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ใช่เพียงหมู่บ้านไม่ใช่เมืองแต่เป็นโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างเอาไว้คือเมืองที่เริ่มมีผู้นำศาสนาเศรษฐกิจการศึกษาการจัดเก็บภาษีการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆและแม้กระทั่งกฎหมายและนี่คืออารยธรรมแรกของโลกเมโสโปเตเมียราว 3,500 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาลเมืองอุลุกถือกำเนิดขึ้นหน้าที่แห่งนี้เป็นเมืองแรกของโลกที่มีผังเมืองมีวัดมีวิหารและตลาดอย่างเป็นระบบมีประชากรอยู่นับหมื่นมีระบบขนส่งทางน้ำมีการค้ากับเมืองอื่นๆมีการจัดเก็บผลผลิตกลางเมืองจุดนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพื้นฐานของมนุษย์อย่างแท้จริงแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ของอุลุกก็คือวิหารซิกูเลตวิหารขนาดยักษ์สร้างเป็นชั้นๆสูงตะหง่านใจกลางเมืองเพื่อบูชาเทพแห่งเมืองเช่นเทพอินันนาหรือเทพแห่งลมชาวซูเมเรียนเชื่อกันว่าเทพเจ้าคือผู้สร้างมนุษย์จากดินเพื่อให้รับใช้ตนเองมนุษย์จึงมีหน้าที่ผลิตอาหารถวายของและประกอบพิธีกรรมเพื่อให้เทพพอพระทัยชาวซูเมเรียนพัฒนาระบบเขียนที่ชื่อว่าคูนิฟอร์มหรืออักษรริมใช้ปากกาทำจากก้านอ้อจิ้มลงบนแผ่นดินเหนียวและนำไปตากแห้งนี่คือจุดเริ่มต้นของการจดบันทึกในยุคก่อนมีกระดาษไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษีบัญชีสินค้าคำสั่งของพระราชาและเรื่องราวในตำนานต่างๆเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์เริ่มมีการเก็บความรู้ให้คนรุ่นถัดไปโดยไม่ต้องสื่อสารแบบปากต่อปากอีกต่อไปถือว่าเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่แห่งการจดบันทึกเมืองซูเมเรียนไม่ได้มีแค่เมืองเดียวนะครับแต่เป็นรัฐนครหลายแห่งเช่นอูลุกลากัสนิปเปอร์แต่ละเมืองก็จะมีเทพประจำเมืองมีผู้นำของตัวเองมีกองทัพของตนเองซึ่งทำให้เกิดปัญหามากมายสงครามมักเกิดขึ้นบ่อยเพื่อแย่งน้ำเพื่อแย่งชิงที่ดินและแย่งชิงอำนาจทางศาสนาบางเมืองก็ขึ้นเป็นผู้นำของเมืองอื่นเช่นลูคาวซาเกซีแห่งเมืองอุมมาเคยรวมนครรัฐเกือบทั้งเมโสโปเตเมียได้สำเร็จแต่ต่อมามีผู้นำคนอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาปรากฏตัวจากทางเหนือเขามีชื่อว่าซากอนมหาราชนี่คือจักรวรรดิแรกของโลกอาคาเดียนซากอนแห่งเมืองอาคาดใช้กองทัพเข้ายึดรัฐนครต่างๆทั่วซูเมเรียนเขากลายเป็นราชาแห่งสี่ทิศหรือผู้นำปกครองจักรวรรดิแรกของมนุษย์อาคาเดียนผสมผสานวัฒนธรรมของซูเมเรียนกับภาษาของตนเองสร้างระบบราชการขยายเขตแดนและสถาปนาการปกครองส่วนกลางในยุคนี้เองมีการบันทึกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกนั่นคือมหากาพย์กิลกาเมชเรื่องราวของกษัตริย์กิลกาเมชแห่งเมืองอุลุกผู้แสวงหาชีวิตอมตะหลังจากการสูญเสียเพื่อนรักได้ปะเอาใหม่หลังจากการสูญเสียเพื่อนรักในเรื่องนี้กิลกาเมชได้พบกับอุตนาปิติหรือโนอาและยังมีชื่ออื่นๆที่เรียกอีกมากมายเขาก็คือชายที่เคยรอดจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกหลังจากเหตุการณ์พระเจ้าล้างบางมนุษย์บาปด้วยน้ำแต่ให้อุตนาปิติและครอบครัวสร้างเรือและรอดจากเหตุการณ์นั้นไปได้และนี่คือต้นแบบของความเชื่อน้ำท่วมโลกเรื่องราวน้ำท่วมในมหากาพย์นี้คือรากฐานสำคัญของตำนานโนอาห์ในภายหลังเรื่องราวของเขาคือเครื่องสะท้อนว่าแม้มนุษย์จะมีอำนาจมากเพียงใดก็ตามแต่สุดท้ายเราทุกคนย่อมหนีไม่พ้นความตายหลังจากอาคาเดียนเสื่อมอำนาจเมโสโปเตเมียก็เริ่มเข้าสู่ยุคของราชวงศ์ใหม่และผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นคือกษัตริย์ฮามูลาบีแห่งนครบาบิโลนฮามูลาบีรวบรวมแผ่นดินส่วนใหญ่และออกกฎหมายที่เรียกว่าประมวลกฎหมายฮามูลาบีเขียนไว้บนเสาหินบาซอสูงกว่า2 เมตรคือตาต่อตาฟันต่อฟันกฎหมายนี้ไม่ได้หมายถึงความโหดร้ายแต่อย่างใดแต่หมายถึงหลักแห่งความเท่าเทียมกันของผลลัพธ์ตามฐานะสังคมชาวเมโสโปเตเมียเชื่อว่าโลกเต็มไปด้วยเทพเจ้าหลายองค์แต่เทพเหล่านี้ไม่ได้เมตตาเหมือนศาสนาในยุคใหม่เทพเจ้าซูเมเรียนอาจโกรธง่ายล้างเมืองด้วยน้ำท่วมหรือปล่อยโรคภัยมาเล่นงานมนุษย์จึงต้องถวายเครื่องบูชาพิธีกรรมและการก่อสร้างวิหารอย่างต่อเนื่องเพื่อเอาใจเทพความเสื่อมถอยของจักรวรรดิและสงครามที่ไม่สิ้นสุดจักรวรรดิอาคาเดียนและบาบิโลเนียนถูกแทรกแซงจากภายนอกโดยพวกโกเตียนและอัลโมไลท์นครรัฐบางแห่ง
ลุกขึ้นมาต่อสู้กันเองอีกครั้งจากการรวมศูนย์สู่ความแตกแยกจากความรุ่งเรืองสู่การล่มสลายแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือร่องรอยต้นแบบอารยธรรมภาษาการเขียนกฎหมายการปกครองศาสนาระบบเศรษฐกิจการค้าการทหารการวางผังเมืองการเก็บภาษีทั้งหมดถูกสร้างขึ้นที่นี่เป็นแห่งแรกของโลกและในขณะที่เมโสโปเตเมียกำลังอยู่ในยุคทองที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ทางตะวันตกมีอารยธรรมแห่งหนึ่งก็กำลังถือกำเนิดเมืองที่ถูกปกครองด้วยเทพเจ้าเมืองที่คนตายสำคัญพอๆกับคนเป็นเมืองที่แม่น้ำไนล์คือสายเลือดแห่งอาณาจักรและที่นั่นคืออียิปต์โบราณราว 3,100 ถึง 1,070 ปีก่อนคริสตกาลขณะเดียวกันที่เมโสโปเตเมียกำลังสร้างหอคอยเพื่อเทพเจ้ากลายเป็นเมืองแห่งแรกของมนุษย์ที่เริ่มกลายเป็นจักรวรรดิแต่อีกฝั่งหนึ่งของโลกมีอารยธรรมหนึ่งที่กำลังก่อตัวบนลุ่มแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในโลกคือแม่น้ำไนล์แม่น้ำที่ชื่อว่าเทพเจ้าประทานมาได้ไหลอย่างสม่ำเสมอราวกับจักรวาลจัดสรรเอาไว้ให้นี่คือดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ดินแดนของทรายท้องฟ้าและพลังชีวิตหลังความตายที่นี่คืออียิปต์แม่น้ำไนล์ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งน้ำนะครับแต่มันคือแกนกลางของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างผูกพันกับแม่น้ำสายนี้มันท่วมเป็นประจำทุกปีทิ้งดินตะกอนที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้ริมฝั่งทำให้สามารถปลูกข้าวบาเล่ข้าวสาลีป่านและพืชอีกหลายชนิดผู้คนจึงสร้างบ้านเรือนชุมชนและวิหารตามแนวแม่น้ำไล่จากเหนือจรดใต้นอกจากอาหารและน้ำดื่มแล้วแม่น้ำไนล์ยังเป็นเส้นทางสัญจรและเชื่อมโยงเมืองต่างๆใช้ในการขนหินทรายหินแกรนิตไปสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในอดีตอียิปต์โบราณเริ่มต้นจาก2ดินแดนใหญ่อียิปต์ตอนบนอยู่ทางใต้แหล่งต้นน้ำไนล์และอียิปต์ตอนล่างอยู่ทางเหนือก็คือปากแม่น้ำไนล์จนกระทั่งราว 3,100 ปีก่อนคริสตกาลผู้นำจากอียิปต์ตอนบนชื่อว่าฟาโรห์เมเนสหรือนาเมอร์ได้รวบรวม2ดินแดนเป็นหนึ่งเดียวและกลายเป็นฟาโรห์พระองค์แรกของอียิปต์เขาคือผู้วางรากฐานของราชวงศ์แรกและของระบบฟาโรห์ที่ดำรงมากว่า 3,000 ปีในอียิปต์นั้นฟาโรห์ไม่ได้เป็นเพียงผู้ปกครองนะครับแต่คือเทพเจ้าที่มีชีวิตฟาโรห์เป็นตัวแทนของเทพโฮรัสบนโลกมนุษย์และหลังจากสิ้นพระชนม์ไปแล้วจะกลับไปเป็นโอซิริสผู้ปกครองโลกหลังความตายอำนาจของฟาโรห์จึงเป็นเหมือนอำนาจทางโลกและอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทุกคำสั่งจึงเหมือนเป็นคำสั่งของเทพเจ้าและทุกอาคารที่ก่อสร้างนั้นก็ทำเพื่อเทพทั้งนั้นทุกสงครามคือพระประสงค์ของพระองค์ของสวรรค์เมื่อฟาโรห์คือเทพเจ้ามีชีวิตความตายจึงไม่ใช่จุดจบแต่คือการกลับคืนสู่สวรรค์และเพราะเหตุนี้อียิปต์จึงสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสมัยไม่ว่าจะเป็นพีระมิดกีซาสร้างขึ้นในช่วงราชวงศ์ที่4ราว 2,580 ถึง 2,560 ปีก่อนคริสตกาลหรือพีระมิดของฟาโรห์คูฟูสูงถึง 146 เมตรใช้หินกว่า 2 ล้านก้อนนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าแม่น้ำไนล์เคยถูกเบี่ยงเบนเพื่อขนส่งหินมายังไซต์ก่อสร้างและพีระมิดไม่ใช่เป็นเพียงแค่สุสานแต่คือสะพานเชื่อมโลกนี้กับโลกหน้าเต็มไปด้วยห้องลับช่องทางวิญญาณสัญลักษณ์จักรวาลและตำแหน่งทางดาราศาสตร์และใจกลางของความเชื่ออียิปต์นั้นคือแนวคิดว่าชีวิตไม่ได้จบลงที่ความตายเมื่อคนตายวิญญาณจะเดินทางผ่านโลกใต้พิภพและเข้าสู่การตัดสินของเทพโอซิริสหัวใจของผู้ตายจะถูกชั่งเทียบกับขนนกของเทพหากหัวใจเบากว่าวิญญาณจะเข้าสู่โลกนิรันดร์หากหนักกว่าจะถูกปีศาจขนาดใหญ่กลืนกินการทำมัมมี่นั้นจะเกิดเพื่อรักษาร่างให้วิญญาณสามารถกลับเข้าไปร่างได้อีกภายหลังความเชื่อเรื่องเทพเจ้าของอียิปต์นั้นมีมากมายและมีหน้าที่เฉพาะตัวเช่นเทพราเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ผู้เดินทางผ่านฟ้ากลางวันและใต้พิภพในกลางคืนส่วนโอซิริสก็คือเทพแห่งความตายผู้ตัดสินวิญญาณไอซิสเทพแห่งความรักความอ่อนโยนเซธเทพแห่งความโกลาหลและผู้ฆ่าโอซิริสฮอรัสเทพเหยี่ยวผู้ปกครองโลกและเป็นตัวแทนของฟาโรห์เรื่องราวของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่นิทานครับแต่คือรากเหง้าของพิธีกรรมทุกสงครามและแม้แต่การเมืองอียิปต์มีระบบราชวงศ์ที่ชัดเจนและยาวนานกว่าหลายพันปีแบ่งเป็น3ยุคหลักอาณาจักรเก่ายุคพีระมิด 2,686 ปีถึง 2,181 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรกลางยุคการฟื้นฟูและขยายอำนาจ 2,055 ถึง 1,650 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรใหม่นะครับยุครุ่งเรืองที่สุดของอียิปต์เมื่อคริสตศักราช 1,550 ถึง 1,070 ปีก่อนคริสตกาลในช่วงอาณาจักรใหม่ฟาโรห์เช่นทุตโมสที่ 3 และรามเสสที่ 2 ขยายอาณาจักรเขตไปถึงซีเรียและมีชัยชนะในสงครามกับชาวฮิตไทเกิดขึ้นราว 1,274 ปีก่อนคริสตกาลอียิปต์รบกับฮิตไทที่เมืองคาเดช
นี่คือหนึ่งในสงครามที่มีการบันทึกยุทธศาสตร์ไว้อย่างละเอียดที่สุดในโลกยุคโบราณแม้จะมีผลออกมาว่าเสมอแต่สงครามนี้ทำให้เกิดสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลกที่มีบันทึกเอาไว้ฟาโรห์รามเสสที่2สลักเรื่องราวสงครามนี้ไว้ตามวิหารต่างๆเพื่อแสดงถึงพระเกียรติยศแม้จะดูยิ่งใหญ่และมั่นคงแต่อียิปต์ก็ไม่สามารถหนีจากกฎของประวัติศาสตร์ได้ความขัดแย้งภายในการแย่งชิงพระราชบัลลังก์การลุกลามจากภายนอกเช่นฮิกซอสลิเบียอัสซีเรียและเปอร์เซียอียิปต์เริ่มเสื่อมถอยและในที่สุดก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่กว่าเช่นเปอร์เซียกรีกโรมันแต่มรดกของอียิปต์ยังไม่ตายครับไม่ว่าระบบนับเวลา24ชั่วโมงปฏิทิน365วันการแพทย์การผ่าตัดการเก็บศพคณิตศาสตร์เลขาคณิตวิศวกรรมสถาปัตย์ศิลปะสัญลักษณ์และภาพลักษณ์ของเทพสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแค่หลงเหลือแต่มันอยู่ในโลกของเราจนถึงทุกวันนี้และในช่วงที่อียิปต์กำลังรุ่งเรืองสุดขีดทางตะวันออกเฉียงใต้ที่ลุ่มแม่น้ำสินธุเมืองหนึ่งที่เงียบแต่ลึกซึ้งอย่างประหลาดก็กำลังขยายตัวอย่างเงียบงันเมืองที่ไม่มีวังไม่มีฟาโรห์ไม่มีหอคอยแต่มีผังเมืองสุขาภิบาลและการจัดการระดับที่คนยุคใหม่ยังต้องทึ่งและที่นั่นคืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุในขณะที่เมโสโปเตเมียกำลังวุ่นวายกับสงครามระหว่างนครรัฐและอียิปต์กำลังสร้างพีระมิดสูงเฉียดฟ้าเพื่อฟาโรห์ผู้เป็นดั่งเทพเจ้าที่อีกฝากหนึ่งของเอเชียใต้บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุและคงคาในดินแดนปัจจุบันก็คือปากีสถานและอินเดียตอนเหนืออารยธรรมที่ลึกลับและน่าอัศจรรย์ที่สุดกำลังเจริญรุ่งเรืองอย่างเงียบเชียบที่นี่ไม่มีพีระมิดไม่มีฟาโรห์ไม่มีซึกูเลตไม่มีหอคอยของเทพแต่ที่นั่นมีเมืองที่เป็นระเบียบที่สุดในโลกยุคโบราณเมืองที่มีระบบสุขาภิบาลผังเมืองและระบบการจัดการที่ล้ำหน้ากว่าหลายอารยธรรมนั่นคือลุ่มแม่น้ำสินธุนั่นเองหรือที่รู้จักกันในชื่อฮาราปาโมเฮนโจดาโรแปลว่าเนินศพถูกค้นพบในศตวรรษที่20แต่เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองมานานกว่า 4,000 ปีมันไม่ได้เป็นเมืองที่เราเคยเห็นเหมือนเมโสโปเตเมียหรืออียิปต์แต่มันคือผังเมืองที่เป็นตารางบ้านแต่ละหลังหันหน้าทางเดียวกันมีถนนตัดกันเป็นมุมฉากเป็นแบบสถาปัตย์ยุคใหม่ทั้งเมืองมีระบบท่อระบายน้ำใต้ดินบ้านมีห้องน้ำส่วนตัวน้ำเสียจากบ้านก็จะถูกระบายผ่านรางหินที่ปิดสนิทไปยังระบบบำบัดน้ำเสียกลางบางอาคารมีลักษณะคล้ายห้องเก็บธัญพืชบางแห่งอาจใช้ประกอบพิธีกรรมเช่นอ่างใหญ่นี่คือการวางผังเมืองระดับที่แม้แต่เมืองในปัจจุบันยังทำไม่ได้สิ่งที่น่าแปลกก็คือไม่มีหลักฐานของราชวังไม่มีวัดไม่มีรูปปั้นกษัตริย์หรือเทพเจ้าสูงสุดนี่อาจจะเป็นอารยธรรมที่ไร้ศูนย์กลางอำนาจแบบแนวดิ่งมากที่สุดในโลกอาจจะเป็นการบริหารแบบสภาชุมชนหรือระบบเครือญาติบางนักวิชาการเสนอว่านี่อาจเป็นอารยธรรมที่พัฒนาความสมดุลระหว่างผู้คนได้ก่อนใครเพื่อนไม่มีสงครามไม่มีป้อมไม่มีกำแพงเมืองไม่มีบันทึกสงครามไม่มีภาพการล่าไม่มีการเฉลิมฉลองชัยชนะเหมือนพวกเขาเลือกที่จะอยู่ร่วมกันแทนที่จะเหนือกว่ากันเขาทิ้งร่องรอยของภาษาโบราณไว้บนตาประทับนับพันชิ้นมีสัญลักษณ์รูปสัตว์มนุษย์และเครื่องหมายแปลกๆจนถึงวันนี้ไม่มีใครอ่านมันออกได้เลยไม่มีโรสเซตตาสโตนสำหรับภาษาสินธุไม่มีเอกสารยาวๆไม่มีศิลาจารึกเราจึงไม่รู้ว่าพวกเขาพูดภาษาอะไรคิดอะไรหรือมีตำนานแบบไหนมันเป็นเพียงความเงียบงันของประวัติศาสตร์ที่รอการแก้ไขต่อไปแม้จะไม่มีวัดใหญ่นะครับแต่ก็พบอ่างพิธีกรรมขนาดใหญ่ในโมเฮนโจดาโรมีการออกแบบที่สามารถกักเก็บน้ำด้านในได้และมีท่อน้ำเข้าออกอย่างดีบ่งชี้ว่าการอาบน้ำอาจเป็นพิธีกรรมทางศาสนาหรือเกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์บางรูปแกะสลักที่พบแสดงภาพของมนุษย์ที่นั่งสมาธิมีเขาเหมือนเทพแพรคุปติต้นแบบของพระศิวะนักวิชาการบางคนจึงเชื่อว่าอารยธรรมสินธุอาจจะเป็นรากของศาสนาฮินดูในอนาคตและพวกเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวพวกเขาติดต่อค้าขายกับเมโสโปเตเมียพบตาประทับสินธุในเมืองอูในเมืองสำคัญของบาบิโลนพวกเขาแลกเปลี่ยนลูกปัดหินล้ำค่าผ้าทอโลหะและอาหารเส้นทางของแม่น้ำช่วยพวกเขาสามารถเชื่อมถึงกับทะเลอาหรับได้และออกสู่โลกกว้างแต่ชะตากรรมเมืองนี้นะครับเกิดการล่มสลายอย่างลึกลับราว 1,900 ปีก่อนคริสตกาลเมืองฮาราปาและโมเฮนโจดาโรค่อยๆหายไปจากแผนที่ประวัติศาสตร์ไม่มีร่องรอยสงครามไม่มีซากการเผาทำลายไม่มีศัตรูที่ลุกลามอย่างแน่ชัดแต่ทฤษฎีหลักๆก็คือการเปลี่ยนเส้นทางของแม่น้ำสินธุทำให้แหล่งน้ำหายไปพวกเขาเลยย้ายไปหรือเกิดภัยแล้งรุนแรงติดต่อกันหลายปีจนพวกเขาอยู่ไม่ได้หรือไม่ก็เกิดแผ่นดินไหวที่ทำให้เมืองไร้น้ำหรืออาจจะเป็นการลุกลามจากชนเผ่าอารยันซึ่งยังถกเถียงกันอยู่ถึงทุกวันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกๆนะครับก็คือนักโบราณคดี
ได้พบโครงกระดูกกระจัดกระจายผิดธรรมชาติและมีบางจุดเจอหินหลอมละลายติดผนังเหมือนถูกเบิร์นด้วยความร้อนสูงแถมยังมีรังสีที่สูงผิดปกติเหล่านักทฤษฎีสมคบคิดก็มองว่านี่คือปรากฏการณ์ที่คล้ายระเบิดนิวเคลียร์และในตำนานของรามายณะของอินเดียเคยมีระบุไว้ว่ามีเมืองหนึ่งที่โดนความร้อนแผดเผาจนทรายละลายเป็นแก้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นต้นเหตุจริงๆกันแน่มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆและลึกซึ้งอารยธรรมที่เงียบสงบลึกลับและเป็นระเบียบที่สุดในโลกกลับหายไปโดยไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริงแม้พวกเขาจะจากไปก็ยังมีบางสิ่งที่หลงเหลือไม่ว่าจะการออกแบบเมืองที่เป็นระบบน้ำที่ทันสมัยแนวคิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างเท่าเทียมความเชื่อในความสะอาดสมดุลและการอยู่ร่วมกันแม้เราจะยังไม่เข้าใจพวกเขาทั้งหมดแต่พวกเขาอาจเข้าใจบางสิ่งที่เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างสงบมากกว่าที่เรารู้จักกันเสียอีกและในช่วงเวลาที่สินธุกำลังเงียบหายไปในหน้าประวัติศาสตร์ทางตะวันออกไกลบนลุ่มแม่น้ำเหลืองมีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่เชื่อว่าฟ้าได้มอบอานัตให้พวกเขาปกครองแผ่นดินคืออารยธรรมสุดท้ายที่เป็น4เสาหลักของโลกโบราณกำลังจะถือกำเนิดที่นี่คือจีนโบราณเมื่อสวรรค์มอบอำนาจให้กับราชันราว 2070 ถึง 1046 ปีก่อนคริสตกาลตั้งอยู่ทางตะวันออกของโลกข้ามทะเลทรายและภูเขาหิมะผ่านลุ่มแม่น้ำที่เชี่ยวกราดเป็นดินแดนที่มีฤดูร้อนชื้นและฤดูหนาวที่เยือกเย็นและแม่น้ำที่เปลี่ยนเส้นทางไหลทุกครั้งที่มีน้ำท่วมใหญ่ที่นั่นคือมนุษย์เริ่มตั้งรกรากอย่างมั่นคงและนี่คืออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ยืนหยัดอยู่ได้นานที่สุดในโลกกำลังจะก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆบนลุ่มแม่น้ำเหลืองดินแดนสีเหลืองที่อุดมด้วยแร่ธาตุและแคลเซียมเริ่มผลักดันให้เกิดชุมชนที่แข็งแกร่งที่นั่นเองคือแหล่งกำเนิดของอารยธรรมจีนโบราณก่อนจะเข้าสู่ประวัติศาสตร์ตามพงศาวดารจีนมีตำนานของ3กษัตริย์5จักรพรรดิซึ่งเป็นต้นแบบของการปกครองแบบมีคุณธรรม 1. หวงตี้จักรพรรดิผู้รวมเผ่าใช้ปัญญาสร้างเข็มทิศเครื่องดนตรีและแพทย์แผนโบราณเหยาและซุนผู้ปกครองที่มอบอำนาจให้แก่ผู้มีคุณธรรมไม่ใช่เพราะสายเลือดตาโอวีวีรบุรุษที่ปราบน้ำท่วมคือบุคคลในตำนานที่กลายเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์แรกของจีนนั่นคือราชวงศ์เซี่ยจุดเริ่มต้นของอำนาจราชันราว 2,070 ปีถึง 1,600 ปีก่อนคริสตกาลแม้จะยังไม่มีหลักฐานโบราณคดีชัดเจนเท่าราชวงศ์ต่อมาแต่พงศาวดารจีนยกให้ราชวงศ์เซี่ยคือราชวงศ์แรกของจีนต้าวีได้สถาปนาการปกครองแบบราชวงศ์สืบทอดจากบิดาสู่บุตรซึ่งต่างจากระบบเลือกผู้นำโดยคุณธรรมแบบก่อนหน้านั่นคือจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่ว่าสวรรค์มอบอำนาจให้กับกษัตริย์ผู้ปกครองแต่หากกษัตริย์ประพฤติผิดความชอบธรรมจะถูกถอนและราชวงศ์จะล่มสลายมาถึงยุคราชวงศ์ซางพลังแห่งเหล็กเทพและอักษรราว 1,600 ปีถึง 1,046 ปีก่อนคริสตกาลคืออารยธรรมจีนโบราณที่มีหลักฐานชัดเจนที่สุดในยุคแรกเช่นนครหลวงหยางอินใกล้เมืองอันหยางปัจจุบันมีวังหลวงสุสานและเขตชั้นในชั้นนอกที่นี่เราพบสิ่งน่าตะลึงหลายอย่างกระดองเต่าทำนายโชคชะตาซึ่งเป็นต้นแบบของอักษรจีนในปัจจุบันสำริดหล่อสำหรับภาชนะพิธีกรรมและอาวุธในศูนย์กลางของศาสนาราชวงศ์ซางไม่ใช่มีแค่เทพบนฟ้าอย่างเดียวแต่รวมถึงวิญญาณบรรพบุรุษการเส้นไหว้บรรพบุรุษถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งคนตายยังมีอิทธิพลในโลกคนเป็นและสามารถช่วยหรือทำร้ายลูกหลานได้เชื่อกันว่าเทียนตี้หรือฟ้าดินเป็นมหาเทพสูงสุดที่มองเห็นทุกอย่างและเป็นผู้อนุญาตให้อำนาจแก่กษัตริย์ซางราชวงศ์ซางใช้ระบบศักดินาแบบเครือญาติเชื้อพระวงศ์แต่ละสายถูกส่งไปปกครองหัวเมืองรายรอบสร้างระบบการควบคุมแบบเครือข่ายกระจายอำนาจแต่ยังยึดกับศูนย์กลางชนชั้นสูงมีสำริดเสื้อผ้าไหมและเครื่องประดับหยกขณะที่สามัญชนทำงานไร่นาเลี้ยงสัตว์และบูชาบรรพบุรุษของตนเองซางมีการใช้ม้าศึกรถศึกธนูและอาวุธสำริดพวกเขาทำสงครามเพื่อขยายอำนาจปราบชนเผ่าอื่นและรักษาผลประโยชน์ทางการค้าแต่ในท้ายที่สุดความเหลื่อมล้ำและการใช้ชีวิตหรูหราของราชวงศ์ซางก็กลายเป็นสัญญาณแห่งความเสื่อมถอยช่วงราว 1,046 ปีก่อนคริสตกาลชนเผ่าโจวทางตะวันตกได้รวมกำลังและภายใต้การนำของพระเจ้าอู่แห่งโจวพวกเขาโจมตีเมืองหลวงของซางและโค่นราชวงศ์เก่าได้สำเร็จจากนั้นราชวงศ์โจวจึงสถาปนาหลักการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเมืองจีนเทียนหมิงอานัตจากสวรรค์หากผู้ปกครองดีสวรรค์จะให้ปกครองต่อหากผู้ปกครองเลวร้ายจะมีภัยพิบัติโรคระบาดหรือการกบฏเกิดขึ้นเป็นสัญญาณว่าอานัตถูกถอน
สิ่งที่จีนโบราณเหลือทิ้งเอาไว้คืออักษรจีนยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้แนวคิดอาณาจักรฟ้ากลายเป็นรากฐานของราชวงศ์ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างรัฐศาสนาบรรพบุรุษระบบราชการแบบเครือญาติความรู้ด้านดาราศาสตร์ปฏิทินเกษตรและโลหะวิทยาเมื่อทั้ง4อารยธรรมแรกได้ถือกำเนิดแล้วโลกจึงกลายเป็นโครงข่ายของมนุษย์ที่มีระบบศาสนาการเมืองการค้าและสงครามแม้จะอยู่ห่างกันคนละซีกโลกแต่สิ่งที่4อารยธรรมนี้มีเหมือนกันก็คือแม่น้ำคือศูนย์กลางความเชื่อและโครงสร้างเกษตรกรรมคือรากฐานและมนุษย์ไม่ได้อยู่กับธรรมชาติอีกต่อไปมนุษย์เริ่มเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นโลกที่เป็นของมนุษย์เองและหลังจากนี้อารยธรรมอื่นๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นทั้งเพื่อค้าขายเพื่อสู้และเพื่อเรียนรู้จากผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง4เส้นทางอารยธรรมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นหลังจากที่4อารยธรรมได้วางรากฐานของโลกมนุษย์ในแต่ละทวีปอย่างมั่นคงโลกไม่ได้เงียบงันอย่างที่คิดแต่กลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบจากดินแดนอื่นๆเสียงของผู้คนที่หุบเขาป่าเขาทะเลทรายและชายฝั่งผู้ที่แม้ไม่ได้สร้างพีระมิดหรือวิหารแต่ก็มีเรื่องราวของตนเองในช่วงเวลาเดียวกันอารยธรรมลองๆได้ก่อตัวขึ้นรอบๆบางแห่งจะรุ่งเรืองขึ้นมาเทียบเท่าบางแห่งจะคอยเฝ้าสังเกตและเรียนรู้จนถึงวันหนึ่งจะกลายเป็นผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์เช่นอารยธรรมอิสลามอยู่ทางตะวันตกของเมโสโปเตเมียตั้งอยู่ในบริเวณปัจจุบันก็คืออิหร่านตอนใต้เป็นศัตรูสำคัญของซูเมเรียนและบาบิโลนเมืองหลวงคือซูซาต่อมาเป็นศูนย์กลางความสำคัญของจักรวรรดิเปอร์เซียในอนาคตมีภาษาและระบบเขียนเป็นของตนเองและปัจจุบันยังถอดรหัสได้แค่บางส่วนเท่านั้นพวกเขายิ่งใหญ่ขึ้นลงตามจังหวะของสงครามในเมโสโปเตเมียอิหร่านถือว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างเมโสกับเอเชียกลางอารยธรรมรองต่อมาก็คืออารยธรรมฮิตไทบนเขาสูงแห่งอนาโตเลียตั้งอยู่ในภูมิภาคที่เป็นตุรกีตอนกลางในปัจจุบันเริ่มปรากฏราว 1,600 ปีก่อนคริสตกาลเป็นผู้ใช้เหล็กกล้าไอรอนเอจก่อนใครในภูมิภาคตะวันออกกลางมีระบบกฎหมายคล้ายบาบิโลนแต่เน้นความเป็นมนุษย์มากกว่าเป็นคู่แข่งทางสงครามกับอียิปต์ในศึกคาเดสกับรามเสสที่2สร้างพันธมิตรและศัตรูกับรัฐเล็กๆอื่นๆเช่นมิตานีและอัสซีเรียจุดเด่นคือความสามารถในการบริหารหลากหลายเชื้อชาติอารยธรรมมิโนวันอารยธรรมทะเลแห่งเกาะครีตถือเป็นอารยธรรมยุโรปแห่งแรกก่อนกรีกตั้งอยู่ในเกาะครีตตั้งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพัฒนาการเขียนแบบลิเนียเอปัจจุบันยังอ่านไม่ออกสร้างพระราชวังที่ซับซ้อนเช่นพระราชวังนอร์ซอสเชื่อกันว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาวงกฏมิโนทอร์ในตำนานกรีกล่มสลายจากภูเขาไฟระเบิดหรือสึนามิขนาดใหญ่ที่ซานโตรินีพวกเขามีการเคารพบูชาเทพิสตรีและมีระบบการค้าทางเรือที่เจริญรุ่งเรืองอารยธรรมมิตานีรัฐกันชนระหว่างยักษ์ใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างฮิตไทและอัสซีเรียชาวฮูริผสมผสานวัฒนธรรมแบบเมโสโปเตเมียกับอินโดอารยันมีอิทธิพลต่อเทพวรุณะอินทราและอื่นๆแทรกต้นเขาศาสนาฮินดูเป็นพันธมิตรกับอียิปต์ในบางช่วงมีเจ้าหญิงแต่งงานกับฟาโรห์สุดท้ายก็ถูกลุกลามจากฮิตไทและอัสซีเรียภาพรวมเป็นอาณาจักรขนาดกลางแต่เจรจาเก่งรู้จักยืดหยุ่นแต่ไม่มั่นคงพอจะยืนยาวอารยธรรมฟินิเซียเจ้าแห่งการเดินเรือและอักษรตั้งอยู่บริเวณฝั่งเลบานอนในปัจจุบันไม่มีจักรวรรดิรวมศูนย์มีแต่นครรัฐเช่นไซดอนไทบิบลอสมีอักษรฟินิเซียนซึ่งเป็นต้นแบบของอักษรกรีกลาตินและอาหรับเชี่ยวชาญในด้านการค้าทะเลและสีม่วงไทยอันล้ำค่ามีอาณานิคมไกลถึงคาเทสในแอฟริกาเหนือสิ่งยิ่งใหญ่คือพวกเขาสร้างมรดกด้านภาษาให้โลกแม้จะไร้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อารยธรรมอิสราเอลชนกลุ่มเล็กที่สร้างศรัทธาที่ยิ่งใหญ่เดิมทีคือชนเผ่าเล่ร่อนที่เคลื่อนที่อยู่ในดินแดนคานาอันเชื่อกันว่ารวมเผ่าเป็นอาณาจักรภายใต้กษัตริย์ซาอูลดาวิดและโซโลมอนราว 1,000 ปีก่อนคริสตกาลมีความโดดเด่นเรื่องพระเจ้าองค์เดียวท่ามกลางยุคของเทพหลายองค์พงศาวดารปัญญาและคำพยากรณ์กลายเป็นรากฐานของศาสนายิวคริสต์อิสลามพลังของพวกเขาอยู่ที่เรื่องเล่าความศรัทธาและอิทธิพลทางวัฒนธรรมในอนาคตในขณะที่4อารยธรรมหลักกำลังเข้าสู่ความสั่นคลอนอารยธรรมรองเหล่านี้กำลังกลายเป็นนักแสดงบนเวทีโลกบางแห่งจะผงาดขึ้นแทนที่เช่นอัสซีเรียโรมันและเปอร์เซียบางแห่งก็จะทิ้งไว้เพียงเงาแต่เงานั้นจะทอดยาวถึงโลกในปัจจุบันโลกกำลังเข้าสู่ยุคของสงครามศาสนาและอาณาจักรพันธมิตรและอารยธรรมใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของคนทั้งโลกก็กำลังจะถือกำเนิดขึ้นในเวทีถัดไปเมื่อโลกโบราณเข้าสู่ช่วง 1,200 ปีก่อนคริสตกาลเสียงกระทบของเหล็ก
เสียงคำรามของทัพรถศึกและเงาของความวุ่นวายเริ่มปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ช่วงเวลานี้นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการล่มสลายของยุคสำเร็จอาณาจักรใหญ่หลายแห่งที่เคยยืนยงมานับศตวรรษเริ่มสั่นคลอนล่มสลายหรือหายไปอย่างลึกลับภายในเวลาไม่ถึง200ปีและนั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแรกคือชนเผ่าทะเลเงามืดจากท้องทะเลชาวอียิปต์โบราณบันทึกไว้ว่าพวกเขามาโดยทางทะเลไร้ถิ่นฐานไร้ที่มาแต่มีอาวุธพร้อมพังและพร้อมเผาทุกเมืองที่ขวางหน้าชนเผ่าทะเลคือกลุ่มหลากหลายเชื้อชาติที่อาจจะมาจากทะเลอีเจียนหรือแถบเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกพวกเขาเคลื่อนพลลึกลับสู่ชายฝั่งของลิแวนตีเมืองชายฝั่งฟินิเซียฮิตไทและพยายามโจมตีอียิปต์ถึง2 ครั้งฟาโรห์รามเสสที่3ป้องกันไว้ได้ในครั้งสุดท้ายแต่ต้องใช้ต้นทุนมหาศาลอียิปต์ไม่เคยฟื้นตัวจากความวุ่นวายนี้ได้เลยการล่มสลายของฮิตไทจากจักรวรรดิสู่เท่าฐานอาณาจักรฮิตไทที่เคยยิ่งใหญ่ถูกตีแตกเมืองหลวงฮัตตุซาถูกเผาเหลือเพียงซากหินเงียบงันการล่มสลายของฮิตไทไม่ใช่เพราะว่าเพียงสงครามแต่รวมถึงภัยแล้งการแย่งทรัพยากรภายในและการลุกคือของเมืองท้องถิ่นเมโสโปเตเมียวิกฤตแห่งบาบิโลนและอัสซีเรียตอนต้นในขณะที่ฮิตไทล่มเมโสโปเตเมียเองก็ไม่มั่นคงราชวงศ์บาบิโลนเก่าถูกเปลี่ยนมือโดยกลุ่มแคชไซที่อ่อนแอกว่ารุ่นก่อนแต่อัสซีเรียตอนเหนือเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆพวกเขากลับกลายเป็นผู้ชนะในศตวรรษถัดไปแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ยุคสุดท้ายของอียิปต์ความรุ่งโรจน์ครั้งสุดท้ายหลังรามเสสที่3อียิปต์เข้าสู่ยุคแห่งการเสื่อมถอยอย่างต่อเนื่องราชวงศ์ได้ถูกแย่งชิงโดยนักบวชหรือแม่ทัพความสามารถในการควบคุมดินแดนต่างๆลดลงอย่างรวดเร็วแม้ยังมีโครงสร้างศิลปะและพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่แต่เปลือกของความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยให้ฟาโรห์มีอำนาจจริงอีกต่อไปลุ่มแม่น้ำสินธุล่มสลายแบบเงียบงันโดยสมบูรณ์ในช่วงเวลานี้สินธุไม่ได้ล่มสลายในปัจจุบันทันด่วนโมเฮนโจดาโรและฮาราปาถูกทิ้งล้างทีละแห่งไม่มีการสู้รบไม่มีการเผาทำลายมีเพียงร่องรอยของการหายไปจากแผนที่การเปลี่ยนแปลงของเส้นทางน้ำภัยแล้งและการลดจำนวนประชากรการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศถูกมองว่าเป็นต้นเหตุหลักจีนการเปลี่ยนราชวงศ์ครั้งสุดท้ายครั้งใหญ่ที่สุดในฝั่งจีนราชวงศ์ซางได้ถึงจุดอ่อนแอผู้คนเริ่มหมดศรัทธาในกษัตริย์ผู้หญิงพยองและทุจริตจนกระทั่งชาวโจวทางตะวันตกโค่นซางและก่อตั้งราชวงศ์โจวซึ่งใช้หลักเทียนหมิงเพื่อสร้างความชอบธรรมนี่เป็นช่วงเวลาที่จีนได้สร้างแนวคิดใหม่ทางการเมืองและเป็นหนึ่งในไม่กี่อารยธรรมที่ไม่ล่มในช่วงนี้กรีกยุโรปและตะวันตกลุกขึ้นจากเท่าฐานในเวลาเดียวกันอารยธรรมไมซีนีในกรีกโบราณก็ถูกชนเผ่าทะเลทำลายแต่กลายเป็นแค่ต้นกำเนิดของยุคมืดของกรีกที่ในภายหลังจะฟื้นตัวกลับมาเป็นเอเธนสปาร์ตาและคลาสสิคอลกรีซส่วนในยุโรปตะวันตกอารยธรรมสำริดแบบยุคหินไปยังครอบงำอยู่แต่เริ่มมีร่องรอยของการใช้เหล็กแล้วและการตั้งถิ่นฐานที่ซับซ้อนมากขึ้นสรุปเหตุใดอารยธรรมมากมายจึงล่มสลายในเวลาใกล้เคียงกันนักประวัติศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีร่วมหลายประการเช่นภัยแล้งต่อเนื่องมีหลักฐานจากวงปีต้นไม้และชั้นดินแผ่นดินไหวและภูเขาไฟส่งผลต่อทะเลและเมืองชายฝั่งการล่มสลายของการค้าเมื่อเมืองค้าหลักถูกทำลายเมืองเล็กก็ขาดทรัพยากรสงครามเผ่าพันธุ์และการอพยพที่อาจเป็นสาเหตุระบบราชการที่เปราะบางไม่สามารถรับมือกับวิกฤตได้จากยุคของสิ่งมหัศจรรย์และวิหารแห่งเทพเจ้าเข้าสู่ยุคการล่มสลายวิกฤตและการแย่งชิงแต่ภายใต้เท่าฐานนั้นเมล็ดพันธุ์ของโลกยุคใหม่กำลังเติบโตและผู้ที่จะเรียนรู้จากอดีตกำลังถือกำเนิดเพื่อสถาปนาอาณาจักรที่จะเปลี่ยนแปลงทวีปต่างๆไปตลอดกาลยุคแห่งจักรวรรดิกำลังจะเริ่มต้นหลังพายุแห่งการล่มสลายโลกได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูและสร้างใหม่ผู้ที่รอดมาจากการพังทลายของอารยธรรมเก่าคือผู้ที่ได้เรียนรู้ว่าความอยู่รอดต้องมาพร้อมกับอำนาจที่มั่นคงนี่คือยุคที่มนุษย์เริ่มสร้างจักรวรรดิพื้นที่กว้างใหญ่หลายชนชาติภายใต้กษัตริย์องค์เดียวระบบเดียวและภาษาเดียว 1. อัสซีเรียจักรวรรดินักรบแห่งความโหดเหี้ยมหลังฟื้นตัวจากยุคมืดอัสซีเรียเริ่มก่อตั้งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกโบราณภายใต้กษัตริย์อย่างอัสซูบานิปาลและทิกรัตพิลิเซอร์ที่3พวกเขาได้ใช้กำลังทหารชั้นสูงลดศึกวินัยและการสร้างความหวาดกลัวเพื่อยึดครองดินแดนจากเมโสโปเตเมียถึงอียิปต์เขาใช้วิธีกวาดต้อนประชากรของศัตรูไปยังเมืองใหม่เป็นการปลดลากของศัตรู 2. นีโอบาบิโลนการฟื้นฟูแห่งความรุ่งโรจน์
เมื่ออัสซีเรียอ่อนแรงบาบิโลนฟื้นขึ้นอีกครั้งภายใต้เนบูคัดเนสซาร์ที่ 2เขาคือผู้สร้างสวนลอยแห่งบาบิโลนหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกและผู้จับขังชาวยิวไปเป็นเฉลยในการกักขังที่บาบิโลนซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของศาสนายิวเมืองบาบิโลนกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมศาสนาและดาราศาสตร์แต่ความรุ่งโรจน์ของเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน 3. เปอร์เซียจักรวรรดิที่กว้างใหญ่ที่สุดในยุคนั้นภายใต้การนำของไซรัสมหาราชและดาริอัสเปอร์เซียรวมอาณาจักรตั้งแต่แม่น้ำสินธุถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพวกเขาสร้างระบบวิหารแขวงมีทางหลวงจักรวรรดิมีระบบไปรษณีย์มีเงินตรากลางและมีการบริหารศาสนาอย่างอดทนศาสนาเซโลอัสเตอร์เกิดขึ้นในช่วงนี้และเป็นต้นแบบแนวคิดเทพดีเทพร้ายในศาสนาอื่นเปอร์เซียคือจักรวรรดิแรกที่รวมอาณาจักรอำนาจและการบริหารเข้าด้วยกันขณะที่เปอร์เซียขยายดินแดนทั่วโลกก็เกิดการระเบิดของความคิดหลายดินแดนไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธแต่สู้กันด้วยแนวคิดนี่คือยุคของปัญญาศาสนาและการเมืองแบบใหม่จีนลัทธิขงจื้อเต๋าและสงครามแห่งแนวคิดยุคราชวงศ์โจวแตกออกเป็นรัฐต่างๆยุคชุนจิวจ้านกัวที่ทำให้เกิดสงคราม100รัฐและการแย่งชิงความชอบธรรมผลข้างเคียงก็คือการเกิดของลัทธิต่างๆเช่นขงจื้อระบบศีลธรรมความกตัญญูและระเบียบครอบครัวเล่าจื้อเต๋าความเรียบง่ายไม่ฝืนธรรมชาติโมจื้อความรักแบบเท่าเทียมต่อต้านสงคราม 2. อินเดียพุทธศาสนาและศาสนาเชนขณะที่ลุ่มแม่น้ำคงคารุ่งเรืองภายใต้จักรวรรดิมคธะเจ้าชายสิทธัตถะโคตมะหรือพระพุทธเจ้าสละราชออกแสวงหาการหลุดพ้นจากทุกข์ของโลกขณะเดียวกันมหาวีระก็ก่อตั้งศาสนาเชนซึ่งเน้นการไม่เบียดเบียนโดยเด็ดขาด2ศาสนานี้จะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของศาสนาอินเดียตลอดกาล 3. กรีกเมืองรัฐปัญญาแห่งโลกตะวันตกนครรัฐอย่างเอเธนและสปาร์ตาเริ่มเฟื่องฟูเอเธนกลายเป็นศูนย์กลางของประชาธิปไตยการละครและปรัชญานักปราชญ์เช่นโซเครติสการตั้งคำถามต่อความจริงเพลโตอุดมคติสาธารณรัฐอริสโตเติลตรรกะชีววิทยาการเมืองแม้เป็นเมืองเล็กแต่แนวคิดของพวกเขาจะทรงอิทธิพลไปอีกนับพันปีสงครามศาสนาและรากฐานของโลกปัจจุบันราว300ปีก่อนคริสตกาลเมื่อแนวคิดเจริญควบคู่กับจักรวรรดิโลกก็เริ่มปะทะกันอีกครั้งด้วยดาบและศรัทธาเช่นอเล็กซานเดอร์มหาราชศาลตะวันตกกับตะวันออกผู้นำชาวมาซิโดเนียพิชิตเปอร์เซียอินเดียและอียิปต์ภายในไม่กี่ปีสร้างจักรวรรดิฮิแลนิกผสมผสานวัฒนธรรมกรีกกับตะวันออก 2. โรมจากเมืองเล็กสู่จักรวรรดิอมตะโรมจะเปลี่ยนจากสาธารณรัฐสู่จักรวรรดิภายใต้ซีซ่าและออกุสตุสสร้างถนนระบบกฎหมายกองทัพแบบมืออาชีพและวัฒนธรรมที่แผ่ขยายทั่วเมดิเตอร์เรเนียน 3. อาณาจักรโมริยะรวมอินเดียเป็นหนึ่งเดียวจักรวรรดิอินเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอโศกมหาราชเปลี่ยนจากนักรบเป็นผู้อุปถัมภ์พุทธศาสนาและเผยแผ่ธรรมะไปทั่วเอเชียนี่คือจุดสิ้นสุดของคลิปนี้จากจุดเริ่มต้นของโฮโมเซเปียนส์สู่การสร้างโลกของมนุษย์อารยธรรมแรกและอารยธรรมอื่นๆจากมือเปล่าที่ล่าสัตว์สู่มือที่เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาสร้างกฎหมายและจับดาบสู้รบกัน4อารยธรรมแรกได้สร้างรากฐานสำคัญให้แก่คนรุ่นหลังได้นำรากฐานนี้มาสร้างโลกใหม่ที่เราอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้นี่คือเรื่องเล่าของพวกเราทุกคนเรื่องที่ยังไม่จบและยังเขียนต่อในทุกวันและในพาร์ทของกำเนิดโลกกำเนิดมนุษย์กำเนิดสิ่งมีชีวิตผมจะขอจบไว้ตรงนี้นะครับหลังจากนี้จะเล่าเป็นประวัติศาสตร์ตำนานเป็นเรื่องๆไปถ้าใครยังไม่ชมกำเนิดโลกตอนที่1และตอนที่2อย่าลืมเข้าไปดูในช่องได้เลยครับหรือไม่แน่คลิปต่อไปผมอาจจะเล่าประวัติศาสตร์ของศาสนาต่างๆนะครับแบบกำเนิดศาสนานี้ปีนี้อะไรประมาณนั้นถ้าใครสนใจอยากดูก็อย่าลืมเม้นติดตามไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับอยากได้เรื่องอะไรคอมเมนต์มาบอกไว้ได้เลยสามารถสนับสนุนผมผ่านช่องทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือระบบสมาชิกได้แล้วถ้าอยากเลี้ยงกาแฟผมกดซุปเปอร์แทงได้เลยครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบายจะเข้ามาดูที่สุดไปจะเข้ามาดูรีบกดไลค์ติดตามเพื่อแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่คอมเมนต์เอาไว้เราจะรีบไปกดไลค์
จะ Mystery History Insight ฟังสบายได้สาระจัดหนัก Space แสนกว้างใหญ่เสิร์ฟให้หมดไม่มีขาดฟังง่ายๆไม่ลำบากเข้ามาดูที่ชุดไฟ